Error bar เป็นเครื่องมือที่ใช้แสดงความไม่แน่นอนหรือว่าความแปรปรวนของข้อมูลในกราฟในขณะเดียวกันตัว Error bar ตัวนี้นะครับมันก็ยังถูกนำมา apply ใช้สำหรับการแสดงกราฟที่ไม่มีใน Standard Format ใน Excel นะฮะวิธีการสร้าง Error bar ทำยังไงนะฮะเราลองมาดูกันผมเลือกพื้นที่ข้อมูลของเราก่อนเป็นมันแล้วก็ quantity ตรงนี้ จากนั้นผม insert แล้วก็เลือกกราฟมาสักกราฟหนึ่งผมเลือกเป็นกราฟแท่งนะฮะตัวนี้จากนั้นเราเลือกที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับแล้วมันจะมี error bar อยู่เรากดเลือก error bar ได้เลยเท่านี้นะฮะเราก็จะได้ error bar แล้วทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าที่ error bar เราสามารถเซตค่ายังไงได้บ้างผมคลิกขวาแล้วก็ติ๊กที่ format error bar มันก็จะมี format error bar ขึ้นมาตรงนี้นะฮะผมขยายอันนี้นิดหนึ่งเราดูทีละส่วนกันนะครับส่วนแรกตัว direction มันจะบอกทิศทางนะครับของตัว bar ว่าจะเป็นทิศทางไหนอย่าง both ก็คือจาก center ตัวเนี้ยมันก็จะขึ้นแล้วก็ลงทั้งคู่นะฮะหรือว่าถ้าเป็นติ๊ก minus นะฮะมันก็จะลงเป็นทิศทางเดียวผมลองติ๊กนะครับเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น plus หมายความว่ามันก็จะขึ้นไปด้านบนแบบนี้ผมติ๊กเป็น both ไว้ก่อนส่วน end style นะครับมันก็จะโชว์ว่าจะมีเครื่องหมายขีดตรงนี้นะครับที่บาร์หรือเปล่าอย่างตอนนี้มันมีเครื่องหมายขีดตรงนี้อยู่นะฮะผมจะลองติ๊กแล้วก็ no cap มันก็จะกลายเป็นแท่งตรงๆแบบนี้แหละผมขอเปลี่ยนกลับก่อนจะได้ดูชัดๆนะฮะผมติดเป็นแคปไว้แบบนี้จากนั้นนะครับเราลองมาดูกันมาที่ Error Amount นะครับว่ามันเซตอะไรได้บ้างเราลองติ๊กที่ Fix Value นะครับที่ Fix Value เราสามารถกำหนดค่าเองได้ว่าจะเอา Error Bar มีค่าเท่าไหร่อย่างสมมุติว่าผมเลือกเป็น30แล้วก็ Enter ตัว Error Bar ตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้นไป30แล้วก็ลงมา30จากตำแหน่งของข้อมูลอย่างแท่งนี้ก็เหมือนกันมันขึ้น30แล้วก็ลง30ถ้าผมเปลี่ยนเป็น40มันก็จะยาวขึ้นนะฮะถัดมานะครับเป็นตัว percentage มันก็จะหมายความว่าตัว error bar จะมีความกว้างกี่เปอร์เซ็นต์ของข้อมูลในจุดนั้นผมเซตเป็น50% 50%หมายความว่าอะไรหมายความว่าแท่งนี้นะครับ January ข้อมูลของเราเซนเตอร์ของมันก็คือ100ครึ่งหนึ่งของ100ก็คือ50ตัว Error Bar ก็จะวิ่งลง50แล้วก็วิ่งขึ้น50ในขณะที่ข้อมูลนี้นะครับข้อมูลมันมีเท่ากับ150ครึ่งหนึ่งก็คือ75ดังนั้นมันจะวิ่งขึ้น75แล้วก็วิ่งลง75ลักษณะนี้ ถัดมานะฮะคือ standard deviation ก็คือการแสดงค่าตัว error bar ตามค่า SD เราสามารถระบุได้ว่า standard deviation จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตัวของ standard error นะครับก็เช่นกัน standard error มันจะคำนวณมาจาก standard deviation หารด้วย square root ของ n โดยที่ n จะเป็นขนาดของตัวอย่างหรือว่าจำนวนของข้อมูลนะฮะ ถัดมานะครับตัว Custom ตัวนี้เราสามารถกำหนดเองได้ว่าจะเอาค่าของตัว Positive เป็นเท่าไหร่แล้วก็ Negative เป็นเท่าไหร่ซึ่งเราจะสามารถกำหนดเป็นค่าตัวเลขตัวเดียวก็ได้เป็นค่าคงที่หรือว่าเราจะกำหนดเป็นช่วงของข้อมูลก็ได้นะฮะอย่างเช่นผมจะกำหนดค่า Positive ตัวนี้นะครับโดยที่ผมจะอ้างอิงที่ Positive ตัวนี้ แล้วก็กดโอเคผมเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเป็น20ตัวนี้นะครับมันก็จะมีค่า positive อย่างเดียวโชว์20นะฮะความสูงเท่ากับ20หรือว่าเราจะโชว์ negative ด้วยก็ได้
แล้วก็เลือกที่ Negative นะฮะแล้วก็คลุมตรงนี้แล้วก็กดโอเคค่า Negative นะฮะก็จะได้มาเท่ากับ40ทุกแท่งหรือว่าเราจะเปลี่ยนค่าอย่าง3ตัวนี้นะครับมกรากุมภามีนาผมเปลี่ยนเป็น40แล้วก็กด Enter จะเห็นว่าค่า Positive ของมันจะเป็น40 3ตัวนะแบบนี้เราสามารถเซตได้ทีนี้ค่าตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนกลับนิดหนึ่งก่อนผมโชว์ที่ค่า plus อย่างเดียวค่าตัวนี้นะฮะตอนนี้มันจับที่นี่อยู่นะฮะถ้าเราใส่เป็นเครื่องหมายติดลบอย่างสมมุติว่าผมติดลบ40แล้วก็ enter เครื่องหมายนะครับติดลบมันจะทำให้ตัว error bar ตัวนี้มันกลับด้านเทคนิคพวกนี้นะครับมันสามารถเอาไป adapt ในการทำกราฟอะไรแปลกๆหรือว่ากราฟตามที่เราต้องการซึ่งมันไม่มีอยู่ในตัว standard format ได้นะฮะ แถมท้ายนิดนึงนะครับเรามาดูวิธีการตกแต่งตัว Error Bar กันผมเปลี่ยนนะครับตัว End Style ให้เป็น No Cap ก่อนจากนั้นผมไปที่ถังสีตัวนี้นะครับ Fill and Line มันจะมีค่าให้เซตอยู่ประมาณหนึ่งเลยตรงนี้นะฮะมาดูกันว่ามันมีค่าอะไรบ้างมันจะมีสีนะครับเราสามารถกำหนดสีได้ว่าเอาสีอะไรอย่างเช่นอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับหรือว่าจะเซตความโปร่งแสงนะครับโปร่งใสหรือว่าความกว้างหรือว่าประเภทของตัวลักษณะเส้นนะฮะว่าเส้นหนาเส้นทึบเส้นประยังไงแล้วก็รวมถึงตัว arrow type ของตัวปลายแล้วก็ตัวต้นของตัว error bar ด้วยอย่างเช่น begin arrow type นะครับผมจะลองเลือกเป็นลูกศรมันก็จะมีหัวลูกศรโผล่มาแบบนี้นะฮะหรือว่า end นะฮะผมเลือกเป็นตุ่มวงกลมแบบนี้นะฮะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ได้เราก็สามารถเอาวิธีการเหล่านี้นะครับไปปรับแต่งกราฟของเราได้